วาดภาพวิวง่ายๆกันค่ะทุกคนเริ่มจากร่างภาพนะคะร่างแค่โครงสร้างก็พอผสมสีไว้ให้เรียบร้อยนะคะใส่น้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มระบายสีนะคะก็ใช้เทคนิคสีแบบฟูๆเยิ้มๆใช้น้ำเป็นตัวช่วยก็เริ่มจากระบายท้องฟ้าภูเขาไล่ลงมานะคะแบ่งระดับความเข้มระยะหน้าเลือกใช้สีน้ำเงินผสมดำนะคะแล้วก็ตามด้วยดำด้านล่างสุดแบ่งระยะภูเขาด้วยสีที่เข้มขึ้นนะคะวิวด้านหน้าเป็นต้นไม้มืดๆเลือกใช้สีดำนะคะแล้วก็ใช้ผู้กันที่บานๆมาจิ้มส่วนที่เราต้องการให้เป็นผู้ไม้ฟูปูเก็บรายละเอียดด้วยผู้กันขนยาวแบบตัดเส้นนะคะใส่กิ่งไม้ตอนนี้เนี่ยเริ่มผลงานเริ่มสวยแล้วจะมีกิ่งขนาดต่างกันไปนะคะกิ่งใหญ่กิ่งเล็กถ้าเป็นกิ่งแขนงก็จะเล็กๆถ้าเพื่อนๆสนใจสีน้ำง่ายๆใช้ง่ายๆกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะอย่าลืมกดใจกดติดตามให้กูก้อยด้วยนะ